ธรรมะนะปฏิบัติไม่ยากหรอกให้ตั้งใจทำเอาทำเล่นๆมันก็ไม่ได้ดีสักทีทำบ้างหยุดบ้างอะไรไม่ได้ผลหรอกให้เด็ดเดี่ยวลงไปตั้งใจทำจริงๆเป็นฆราวาสนะก็ต้องใช้หลักอันนี้แหละตอนหลวงพ่อเป็นโยมหลวงพ่อก็ปฏิบัติทุกวันศีล 5ต้องรักษาให้เวลากับการปฏิบัติมีเวลาเมื่อไหร่ก็ปฏิบัติเมื่อนั้นเลยตื่นนอนมาก็ปฏิบัติแล้วพอคิดถึงการปฏิบัติก็รู้สึกกายรู้สึกใจของเราไปกลางวันไม่ว่าทำอะไรก็อ่านใจตัวเองไปเรื่อยๆอย่างตื่นมานะวันจันทร์เงี้ยขี้เกียจไปทำงานรู้สึกทำไมวันหยุดมันสั้นเหลือเกินขี้เกียจรู้ว่าขี้เกียจไปอาบน้ำไปขับถ่ายอะไรนะเห็นร่างกายมันทำงานไปขึ้นรถเมล์ไปทำงานขึ้นรถเมล์ไปรอรถเมล์ไม่มาใจกระวนกระวายรู้ว่ากระวนกระวายขึ้นได้ดีใจรู้ว่าดีใจอ่านใจตัวเองไปเรื่อยๆทั้งวันจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดคอยรู้สึกตัวไว้อ่านจิตอ่านใจของเราไปเรื่อยๆเลิกงานแล้วกลับบ้านอาบน้ำอาบท่ากินข้าวพักผ่อนนิดหน่อยแล้วก็ภาวนาตอนแรกๆหลวงพ่อภาวนาในรูปแบบเยอะเหมือนกันนะไปนั่งสมาธิอยู่บ้านเรานี่นะไม่ได้ไปอยู่วัดอยู่บ้านทำสมาธิจิตว่างแล้วก็เห็นสภาวะที่มันผุดขึ้นมาจากความว่างมันผุดขึ้นมาแล้วก็ดับผุดขึ้นมาแล้วก็ดับเฝ้าดูอยู่อย่างนี้แหละเวลาทำในรูปแบบนะใช้วิธีนี้มันควบสมาธิกับปัญญาเข้าด้วยกันงั้นอย่าทิ้งเวลาเปล่าๆเวลาของเราแต่ละคนมีจำกัดนะมีแค่ไหนไม่รู้แต่ไม่มากเท่าที่ความต้องการมันมีตัณหามันใหญ่ความต้องการมันเยอะเอาเวลาไปสนองตัณหาเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะตัณหานั้นมันไม่มีที่สิ้นสุดงั้นอยากได้ดีนั้นก็ต้องตัดใจให้มันเด็ดขาดลงไปอย่าติดกับความสุขโลกมากเกินไปอยู่กับโลกแต่อยู่ให้เป็นมีวินัยในตัวเองภาวนาทุกวันไปในเวลาไม่นานนะก็เข้าใจขึ้นมาอย่างพวกเราอาจจะทำไม่ได้ที่ว่าทำสมาธิจิตว่างแล้วเราก็เห็นสภาวะผุดขึ้นเราอาจจะสมาธิเราไม่พอที่จะทำในนี้เราก็ทำสิ่งที่เราทำได้แล้วค่อยๆฝึกไปสภาวะอะไรเกิดขึ้นก็คอยรู้เอาตาเห็นรูปจิตมันเปลี่ยนรู้ทันหูได้ยินเสียงจิตมันเปลี่ยนรู้ทันจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบกายกระทบสัมผัสลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสรู้จิตมันเปลี่ยนรู้ทันมันไปทางใจนะจิตมันหลงไปคิดเรื่องนี้จิตเป็นอย่างนี้
จิตไปคิดอีกอย่างหนึ่งจิตก็เปลี่ยนไปอีกคิดดีจิตใจก็ร่มเย็นคิดไม่ดีจิตใจก็เร่าร้อนอย่างนี้เราไม่ต้องสนใจเรื่องที่มันคิดหรอกให้รู้ว่าจิตคิดเรื่องอะไรไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกจิตมันคิดให้เรารู้จิตมันคิดให้เรารู้ไว้มันจะหลงทางใจหลงไปคิดเนี่ยฝึกอย่างนี้มากๆนะสมาธิเราก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นอยู่ในชีวิตประจำวันนี่ก็เคลื่อนไหวร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเปลี่ยนแปลงตามการกระทบอารมณ์ทางทวารทั้ง6รู้สึกสมาธิของเราก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมันเป็นคณิกะสมาธิอย่างจิตเรามีราคะเรามีสติรู้ทันจิตที่มีราคะก็ดับเกิดจิตที่ไม่มีราคะแล้วก็ใจก็จะได้สมาธิขึ้นมามันรู้ทันสภาวะแต่ละครั้งจะได้สมาธิขึ้นมานิดหนึ่งเรียกว่าคณิกะสมาธิมีคณิกะสมาธิถ้าเราทำสม่ำเสมอนะตั้งแต่ตื่นจนหลับนะมีเวลาแล้วดูมีเวลาแล้วรู้ไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆมีกำลังเข้มแข็งขึ้นจิตจะค่อยตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาก็พออาศัยเดินต่อไปได้จิตมันตั้งมั่นแล้วนั้นอย่าตั้งอยู่เฉยๆงี่เง่าจิตมันตั้งมั่นแล้วก็แยกขันธ์ไปถ้าเราไม่สามารถแยกรูปแยกนามได้ไม่สามารถแยกขันธ์แยกธาตุแยกขันธ์ได้เดินปัญญาไม่ได้อย่าว่าแต่จะขึ้นวิปัสสนาเลยนะแค่ปัญญาพื้นๆนะยังทำไม่ได้เลยงั้นเราต้องพยายามฝึกจนกระทั่งจิตของเราตั้งมั่นขึ้นมาอย่าไปตั้งมันขึ้นนะสะสมไปแล้วจนมันตั้งขึ้นอัตโนมัตินะมันถึงจะมีกำลังถ้าเราคอยประคับประคองคอยบังคับมันอะไรเงี้ยจิตไม่มีความสุขจิตเหมือนเด็กมันไม่ชอบให้ใครบังคับเมื่อมันไม่มีความสุขสมาธิมันจะไม่เกิดเนื้อเราภาวนาทำในรูปแบบได้ทำไปทำไม่ได้เนี่ยฝึกคณิกาสมาธิไปสภาวะอะไรเกิดขึ้นรู้ทันสภาวะอะไรเกิดขึ้นรู้ทันสะสมไปนานๆหลายๆเดือนจิตจะทรงตัวเด่นดวงขึ้นมาได้ตรงนั้นนะเราก็เดินปัญญาต่อได้แล้วพอจิตมันทรงตัวเด่นดวงขึ้นมาเราจะเห็นนะกายก็อันหนึ่งจิตก็อันหนึ่งคนละอันกันตัวนี้เป็นปัญญาขั้นพื้นฐานเลยการแยกรูปแยกนามนะเมื่อก่อนพ่อแม่ครูอาจารย์องค์หนึ่งนะหลวงตามหาบัวนะท่านก็พูดนะว่าถ้าแยกธาตุแยกขันธ์ไม่ได้อย่ามาคุยกับเรานะว่าเจริญปัญญางั้นจะเจริญปัญญาก็ต้องแยกธาตุแยกขันธ์ได้ในปริยัติเขาเรียกว่าต้องได้นามรูปปริเฉทญาณมีปัญญาที่จะแยกรูปนามได้นี่เราจะแยกรูปแยกนามได้มีปัญญาอย่างนี้ได้ต้องอาศัยกำลังของสมาธิชนิดตั้งมั่นอย่างเรารู้ว่าจิตไหลปุ๊บเนี่ยเราจะได้สมาธิตั้งมั่นขณะหนึ่งไหลอีกรู้อีกไหลอีกรู้อีกในส่วนมันจะตั้งมั่นทรงตัวขึ้นมาได้แล้วคราวนี้เราก็มาแยกขันธ์ละเห็นร่างกายมันหายใจใจเป็นคนรู้จิตเป็นคนรู้เห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนจิตเป็นคนรู้เห็นร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งจิตเป็นคนรู้ดูแยกไปเรื่อยๆเห็นความสุขความทุกข์เกิดขึ้นในร่างกายความสุขความทุกข์ไม่ใช่ร่างกายเป็นสิ่งที่แทรกเข้ามาในร่างกายคนละอันกับกายแล้วก็เป็นคนละอันกับจิตเป็นคนรู้หลวงพ่อเคยทำเหมือนกันนะนั่งไม่กระดุกกระดิกนั่งให้มันปวดมากๆเลยนะแล้วก็ดูความเจ็บความปวดกับร่างกายเนี่ยคนละอันกันแล้วก็เป็นคนละอันกับจิตด้วยเนี่ยเราเริ่มแยกขันธ์ได้เยอะขึ้นละทีแรกเราแยกกายกับใจออกจากกันเนี่ยเราแยกได้2 ขันธ์นะต่อมาเราก็แยก
นะเห็นความเจ็บปวดเกิดขึ้นในร่างกายเราก็ดูไปร่างกายตะกี้ไม่เจ็บไม่ปวดตอนนี้เจ็บปวดร่างกายมันก็ยังนั่งอยู่เหมือนเดิมแหละตะกี้ไม่ปวดแต่ตอนนี้ปวดงั้นไอ้ความเจ็บความปวดกับร่างกายนี้เป็นคนละอันกันหรือเห็นความสุขความทุกข์ในใจเรานั่งทีแรกจิตใจเราวุ่นวายยังไม่สงบเนี่ยเราเห็นจิตใจไม่มีความสุขเลยวุ่นวายเราภาวนาไปเรื่อยๆนะจิตก็สงบขึ้นมามีความสุขขึ้นมาเราจะเห็นนะความสุขที่เกิดขึ้นนะเรานั่งสมาธิมีความสุขขึ้นมาเนี่ยความสุขไม่ใช่ร่างกายนะความสุขไม่ใช่เวทนาทางร่างกายด้วยแล้วความสุขก็ไม่ใช่จิตความสุขในใจเราเนี่ยมันจะแยกไปเรื่อยนะหรือเราภาวนาไปเรื่อยๆนะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์เดี๋ยวจิตก็สุขเดี๋ยวจิตก็ทุกข์เราก็เห็นสุขทุกข์มันเป็นของถูกรู้ถูกดูมันไม่ใช่จิตไม่ใช่กายไม่ใช่จิตที่กุศลอกุศลก็เกิดอย่างเวลาจิตใจเรามีความสุขราคะมักจะแทรกเราจะเห็นนะความสุขราคะก็คนละอันกันความสุขราคะก็คนละอันกันนะเนี่ยแยกไปเรื่อยนะความสุขมันเป็นเวทนาอยู่ในเวทนาขันธ์ราคะมันอยู่ในสังขารขันธ์จิตเนี่ยเป็นคนรู้จิตนะอยู่ในวิญญาณขันธ์หัดแยกมันไปเรื่อยๆนะแต่อย่าไปคิดแยกเอาต้องเห็นเอานี่เราจะเห็นได้นะจิตเราต้องตั้งมั่นพองั้นเราทิ้งสมาธิไม่ได้หรอกนะเบื้องต้นบางคนหลวงพ่อดูแล้วไม่มีทางเข้าฌานหรอกให้รู้สึกร่างกายไปร่างกายกระดุกกระดิกร่างกายหายใจทั้งนั้นรู้สึกไปเรื่อยๆนานๆไปนะจิตก็มีกำลังตั้งมั่นขึ้นมาได้แล้วก็ค่อยหัดแยกขันธ์เอาแยกง่ายๆเลยอย่างขณะเนี้ยร่างกายนั่งอยู่รู้สึกไหมร่างกายนั่งอยู่ลองพยักหน้าสิพยักหน้าเห็นไหมร่างกายมันเคลื่อนไหวจิตเป็นคนรู้เนี่ยกายกับจิตโคละอันกันหรือต่อไปก็ค่อยๆหัดแยกนะความสุขความทุกข์ในร่างกายมันก็คนละอันกับร่างกายความสุขความทุกข์ความเฉยๆในจิตมันก็คนละอันกับจิตค่อยแยกไปเรื่อยนะกุศลอกุศลมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเป็นสังขารขันธ์มันก็ไม่ใช่กายมันก็ไม่ใช่เวทนาคือความสุขทุกข์มันไม่ใช่จิตมันเป็นอีกขันธ์หนึ่งเนี่ยพอเราแยกไปเรื่อยนะแล้วต่อไปเนี่ยจิตยังทรงตัวอยู่ได้แต่ส่วนใหญ่พอแยกได้เดี๋ยวก็ฟุ้งไปอีกกลับมาทำความสงบใหม่ทำฌานได้ทำไปทำไม่ได้รู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวไปอย่าไปดูที่จิตตรงๆนะจิตเป็นของรวดเร็วไปดูที่จิตปุ๊บหนีไปแล้วร่างกายมันหนีไปไหนไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเวลาจะทำสมาธินะถ้าเข้าฌานไม่เป็นรู้สึกร่างกายง่ายกว่ารู้สึกจิตมันว่องไวเราเห็นร่างกายมันนั่งเนี่ยเห็นร่างกายมันหายใจเนี่ยเห็นมันไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจิตมันค่อยมีกำลังขึ้นมาแล้วก็แยกขันธ์ไปแยกขันธ์ได้เราก็ดูขันธ์แต่ละขันธ์ธาตุแต่ละธาตุสภาวะแต่ละสภาวะตกอยู่ใต้สามัญลักษณะร่วมสภาวะทุกตัวที่เป็นรูปธรรมที่เป็นนามธรรมตกอยู่ในลักษณะร่วมกันความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังก็คือมันมีแล้วมันก็ไม่มีมันไม่มีแล้วมันก็กลับมีมันไม่คงที่ทุกขังก็คือขณะที่มันมีอยู่เนี่ยมันกำลังถูกบีบคั้นให้มันไม่มีอนัตตาก็คือมันจะมีหรือจะไม่มีเนี่ยเราบังคับไม่ได้มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังนะก็คือมันเคยมีแล้วมันก็ดับไป
ทุกขังก็คือของที่กำลังมีเนี่ยกำลังถูกบีบคั้นให้ดับไปอนัตตาก็คือของจะมีหรือของจะดับไปเนี่ยไม่อยู่ในอำนาจบังคับมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเนี่ยเราเห็นสภาวะธรรมแต่ละตัวนะที่ปรากฏขึ้นมาก็เห็นมันตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นี่สภาวะธรรมมันมีจำนวนมากเนี่ยเช่นมีร่างกายใช่ไหมมีเวทนามีสังขารมีจิตอะไรเงี้ยแล้วแต่ละตัวก็มีลูกมีหลานเยอะแยะเลยโดยเฉพาะตัวสังขารตัวรูปก็ส่วนหนึ่งนะประกอบด้วยสภาวะธรรมจำนวนมากในตัวรูปเนี่ยตัวเวทนามีอันเดียวนะคือตัวเวทนาสัญญาก็มีอันเดียวตัวสังขารมี50 ตัว50 ชนิดตัววิญญาณตัวจิตจริงๆนะมีตัวเดียวคือตัวที่รู้อารมณ์แต่พอไปรู้อารมณ์ทางตาก็ไปเรียกชื่อใหม่นะเป็นจักขุวิญญาณจิตอะไรเงี้ยจิตที่ไปรับรู้ทางตาอะไรเงี้ยที่จริงจิตมีสภาวะอันเดียวคือสภาวะที่รู้อารมณ์งั้นตัวรูปมีทั้งหมดแยกออกไปได้28 ชนิดนะแต่พวกเรามีไม่ครบหรอกอย่างเราเป็นมันมีรูปอยู่คู่หนึ่งรูปผู้หญิงรูปผู้ชายนะไอ้เนี้ยไม่ใช่รูปข้างนอกนะสมัยโบราณก็มองได้แค่รูปข้างนอกถ้าสมัยนี้คงดูเข้าไปจนถึงยีนข้างในนะดูโครโมโซมดูอะไรนะดูผู้หญิงผู้ชายเพราะร่างกายภายนอกนี้มันผ่าตัดได้เปลี่ยนได้นี่เราถ้าเรามีรูปผู้ชายเราก็ไม่มีรูปผู้หญิงงั้นรูป28 รูปเนี่ยอย่างน้อยเราก็หายไป1แล้วเนี่ยเราค่อยๆเราไม่ต้องรู้ละเอียดทั้งหมดนะไม่ต้องรู้ละเอียดทั้งหมดหรอกเราเห็นรูปบางอย่างก็พอแล้วเช่นรูปหายใจออกรูปหายใจเข้ารูปยืนเดินนั่งนอนอะไรเนี่ยในพวกอภิธรรมจะบอกว่านี่ไม่ใช่รูปแท้มันเป็นรูปชนิดเดียวเรียกว่าวิญญัตติรูปรูปที่เคลื่อนไหวรูปที่เรารู้สึกเอาเราไม่ได้เรียนเอาตำรานะแต่เราเรียนเพื่อล้างความเห็นผิดว่าไอ้ตัวนี้คือตัวเรางั้นพอเราจิตเราตั้งมั่นนะดูลงไปเลยรูปมันนั่งอยู่รู้ว่ามันนั่งอยู่รูปที่นั่งอยู่ไม่ใช่เราอย่างนี้ใช้ได้ไม่ต้องไปนั่งแยกรูปตั้งมากมายนะเวทนาเกิดขึ้นก็ไม่ต้องเรื่องมากไม่ต้องไปยุ่งมากมายสัญญาเกิดขึ้นก็ไม่ต้องยุ่งมากมันก็เป็นสภาวะแต่ละอย่างตัวสังขารนะมีตั้ง50 ตัวนะเรามีไม่ถึงหรอกเนี่ยถ้าเราทำฌานไม่ได้นะหายไปเป็นหลาย10 ตัวแล้วนะอันนั้นเป็นเรื่องของคนเข้าฌานถ้าเราอยู่อย่างเนี้ยจิตเราก็เป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้างดูมันง่ายๆนี่แหละไม่ต้องซับซ้อนวุ่นวายคิดมากยิ่งภาวนาไม่ได้หรอกดูของจริงดูเท่าที่ดูได้ดูเท่าที่มันมีในสภาวะอันหนึ่งนะในขณะหนึ่งมีองค์ธรรมเกิดร่วมกันจำนวนมากมีสภาวะเกิดร่วมกันจำนวนมากแต่ตัวไหนเด่นดูตัวนั้นตัวไหนเด่นดูตัวนั้นนะไม่ต้องพยายามดูว่าควรจะดูตัวไหนควรจะดูตัวไหนไม่มีคำว่าควรจะดูตัวไหนเห็นตัวไหนมันมีบทบาทเด่นขึ้นมารู้ตัวนั้นแหละยากไหมที่จะรู้ว่าตัวไหนเด่นขึ้นมาฟังอย่างนี้ยากแต่คิดถึงเวลาเราดูหนังดูละครนะตัวละครออกมาทีหนึ่งตั้งหลายตัวใช่ไหมดารามีหลายคนออกมาพร้อมๆกันนะแต่เวลาเราดูเราจะดูไอ้ตัวที่กำลังมีบทบาทเด่นอยู่ตอนนั้นผู้ร้ายอาจจะเป็นบทบาทเด่นไม่ใช่พระเอกก็ได้ไม่ใช่นางเอกก็ได้อาจจะตัวตลกมีบทบาทเด่นอยู่ต้องสอนไหมว่าตอนนี้ควรจะดูตัวไหนไม่เห็นต้องสอนเลยพวกเราดูหนังเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมเรารู้ว่าตอนนี้ควรจะดูตัวไหนอย่างคนนั่งอยู่ในห้องเนี่ยเยอะแยะเลยทุกคนนั่งเรียบร้อยหมดเลยมีคนหนึ่งอย่างเงี้ยนะเราจะถูกดึงดูดให้ไปดูทันทีเลยคนเรียบร้อยมีตั้ง200-300 คนไม่ได้ดูละ
มันจะไปดูไอ้ตัวที่มีบทบาทเด่นขึ้นมางั้นตัวไหนเด่นดูตัวนั้นแหละไม่ต้องคิดมากนะแล้วไม่ต้องไปถามด้วยว่าควรจะดูตัวไหนมันเหมือนเราไม่ต้องถามแล้วนะว่าจะดูละครนี้จะดูตัวไหนถึงเวลามันก็ดูได้แหละพอเราเห็นตัวที่เด่นแล้วนะตัวอื่นช่างมันไปก่อนเราก็จะเห็นไอ้ตัวเนี้ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้นะอย่างถ้าเป็นละครมันมีเหตุก็คือมันมีบทบาทที่จะพูดหรือบทบาทที่จะแสดงชกต่อยนะอย่างเงี้ยมันมีบทบาทขึ้นมาเราก็ดูอย่างสภาวะในจิตใจเรามีตั้งเยอะตั้งแยะนะตัวสังขารนะอย่างโทสะมันเกิดเนี่ยในขณะที่โทสะเกิดนะยังมีสภาวะละเอียดอีกเยอะแยะเลยนะอย่างมานะสิการก็มีนะมีเอกคตาก็มีอะไรเงี้ยฟังแล้วปวดหัวไม่ต้องไปหามาหนอกว่าตอนนี้มีกี่สิบตัวมาประกอบขึ้นมาในขณะเนี้ยเหมือนละครโรงใหญ่มีตัวละครเยอะแยะเลยทำงานร่วมกันขึ้นมาแต่โทสะมันกำลังเด่นดูโทสะนั้นไม่ต้องคิดมากว่าจะดูตัวไหนเด่นดูตัวนั้นและตัวนั้นน่ะมันจะแสดงให้เราดูอย่างเวลาเราดูละครเห็นไหมตัวนี้มีบทบาทพูดอยู่หมดคำพูดของตัวนี้อีกตัวหนึ่งพูดโต้ตอบเราก็จะหันไปมองไอ้ตัวใหม่ที่มันพูดโต้ตอบนะมันหมดหน้าที่ของตัวเก่าแล้วมันก็ไปโผล่ที่ตัวใหม่สภาวะทั้งหลายก็เหมือนกันนะตัวนี้หมดความเด่นแล้วมันก็ไปขึ้นอีกตัวหนึ่งตัวไหนเด่นเราก็เห็นตัวนั้นแหละแต่ทุกตัวแสดงธรรมะอันเดียวกันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกันสิ่งที่เราต้องการฝึกจิตฝึกใจของเราให้มันรู้แจ่มแจ้งนะก็คือสภาวะทั้งหลายนะรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายเรียกว่าสังขารสังคตธรรมธรรมะที่ปรุงแต่งกันเกิดทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้เหมือนกันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันเราภาวนาเพื่อให้เห็นสามัญลักษณะแต่ก่อนที่เราจะเห็นสามัญลักษณะได้เราต้องเห็นแต่ละตัวก่อนราคะก็มีลักษณะเฉพาะตัวไม่เหมือนโทสะใช่ไหมโทสะก็มีลักษณะเฉพาะตัวไม่เหมือนความสุขอย่างเงี้ยแต่ละตัวก็มีลักษณะเฉพาะภาษาบาลีเขาเรียกว่าวิเศษลักษณะคือสภาวะธรรมแต่ละตัวเนี่ยมีลักษณะเฉพาะของตัวเองอย่างจิตเนี่ยมีลักษณะเฉพาะนะคือเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์โทสะเนี่ยมันธรรมชาติมันทำลายล้างอยากบดขยี้ผลักดันอารมณ์ให้กระเด็นออกไปไกลๆราคะนะมันก็มีสภาวะนะมันดึงดูดมันอยากได้มันก็ดึงเข้าหาตัวอย่างเราเห็นลูกแมวน่ารักนะเราก็อยากอุ้มใช่ไหมเนี่ยเอาเข้าหาตัวราคะโทสะก็ผลักไม่ชอบอะไรก็ผลักออกไปโมหะเนี่ยเป็นสภาวะที่จับอารมณ์ได้ไม่มั่นสับสนวุ่นวายลังเลอะไรเงี้ยฟุ้งซ่านจับอารมณ์ได้ไม่มั่นคงแต่ละอันนะมันมีสภาวะของมันเองมีลักษณะเฉพาะตัวของมันเองทำให้เราสามารถแยกได้ว่าอันนี้คืออันนี้อันนี้คืออันนี้ราคะเป็นอย่างนี้โทสะเป็นอย่างนี้โมหะเป็นอย่างนี้สุขเป็นอย่างนี้ทุกข์เป็นอย่างนี้รูปเป็นอย่างนี้จิตเป็นอย่างนี้แยกได้แต่เราไม่ได้เรียนเพื่อจะหัดแยกเฉยๆลำพังเรียนวิเศษลักษณะเนี่ยนะเพื่อให้เห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยกำลังเกิดตัวเนี้ยตั้งอยู่แล้วตัวนี้ดับไปเพราะฉะนั้นการรู้วิเศษลักษณะเฉพาะตัวที่ทำให้เรารู้ว่าไอ้นี่คืออะไรเนี่ยแล้วเพื่ออะไรเพื่อจะเห็นสามัญลักษณะเห็นว่าตัวเนี้ยมีอยู่แล้วเดี๋ยวก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ละอยู่ไม่ได้จริงหรอกตรงที่เราเห็นตัวของมันนะเฉยๆเห็นแต่ตัวสภาวะเฉยๆเป็นสมถะนะยังอยู่ในกลุ่มของสมถะแต่ตรงที่เราเห็นสามัญลักษณะเห็นไตรลักษณ์อันนั้นถึงจะขึ้นวิปัสสนานะงั้นเราค่อยๆดูทีแรกก็หัดนะถ้าสรุปตั้งแต่เริ่มต้นนะหลวงพ่อพูดมันประเด็นมันเยอะ
เริ่มต้นก็คือฝึกจิตให้มันมีสมาธิซะก่อนนะจะเข้าฌานตามลำดับมันก็ได้ถ้าตั้งแต่ฌานที่สองถึงฌานที่8เนี่ยจะได้จิตที่เป็นตัวรู้ขึ้นมาแต่ถ้าเราทำไม่ได้นะเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งจิตเคลื่อนแล้วรู้เคลื่อนแล้วรู้อย่างนี้ก็ได้แล้วต่อไปจิตจะค่อยๆมีพลังทรงตัวขึ้นมาพอจิตมันทรงตัวขึ้นมาได้แล้วเนี่ยหัดแยกขันธ์หัดแยกขันธ์ไปพอมันแยกขันธ์ได้ไม่จะเห็นนะแต่ละขันธ์ในขันธ์หนึ่งก็มีสภาวะหลากหลายใช่ไหมอย่างสังขารขันธ์เนี่ยมีตั้งเยอะแยะ50อย่างนะเราไม่ต้องเรียนทั้งหมดเราเรียนเท่าที่มีนี่เราก็จะเห็นต่อไปเราก็เห็นว่าแต่ละตัวแต่ละสภาวะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปทั้งสิ้นเนี่ยเราต้องการจะมาเห็นตรงนี้เราไม่ได้ต้องการเห็นว่าราคาไม่เที่ยงแต่โทสะเที่ยงอะไรเงี้ยไม่ใช่นะทุกตัวเหมือนกันหมดเลยสุขหรือทุกข์ก็เสมอกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์กุศลหรืออกุศลก็เสมอกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์ดูให้มันเห็นไตรลักษณ์ย้ำขีดเส้นใต้คำว่าเห็นนะไม่ใช่คิดต้องเห็นเอางั้นวิปัสสนาเนี่ยวิปัสสนาก็คือวิแปลว่าแจ้งนะปัสสนาคือการเห็นต้องเห็นเอาคิดเอาไม่ได้เพ่งเอาก็ไม่ได้ต้องเห็นเอาเราเห็นอะไรเช่นเราเห็นราคะมันเกิดขึ้นราคะมันตั้งอยู่ราคะมันดับไปอย่างนี้เรียกว่าเราเห็นถ้าเราคิดว่าตอนนี้จิตเรามีราคะหรือมีโทสะนะอะไรเงี้ยอันนี้ไม่เรียกว่าเห็นยังหลงอยู่ในโลกของความคิดเนี่ยพอเราสะสมการเห็นถูกไปเรื่อยๆเราสะสมการเห็นถูกบ่อยๆนะเห็นไตรลักษณ์อะไรเกิดขึ้นก็เห็นไตรลักษณ์อะไรเกิดขึ้นก็เห็นไตรลักษณ์ต่อไปถึงจุดหนึ่งจิตมันสรุปเองสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมานะตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ทั้งสิ้นเลยนะฝึกไปนะฝึกไปนี่ถ้าคนไหนทำฌานได้นะถึงเวลาก็เข้าที่ภาวนาทำความสงบเข้ามาถ้าเราชำนาญนะเรามนสิการเรานึกถึงความสงบในสมาธิสงบได้เลยนึกปุ๊บก็สงบปั๊บเลยพอสงบแล้วนะก็พักผ่อนอยู่ตามอัธยาศัยพักผ่อนพอสมควรแล้วอย่าขี้เกียจให้เคลื่อนถอยจิตออกนิดนึงให้มันทำงานได้อย่าให้มันนิ่งว่างๆอยู่เฉยๆอันนี้มันพูดภาษาคนนะมันก็พูดอย่างเงี้ยแต่ในเรื่องของจิตใจต้องไปดูเอาเองว่าดูสภาวะว่างๆนะดูยังไงที่จิตจะสงบดูยังไงที่จิตจะทำงานได้ปรุงแต่งได้ต้องไปหัดดูเอาเองพูดไม่ได้หรอกสอนไม่ได้ตอนหลวงพ่อหัดใหม่ๆนะหลวงพ่อทำสมาธิดูจิตมันนะทีแรกก็เห็นจิตมีราคะโทสะโมหะจิตสุขจิตทุกข์อะไรแล้วค่อยๆรวมๆเข้าไปนะแล้วก็ว่างทีก็ว่างสว่างใช่ไหมถ้าสว่างแล้วเราไปอยู่กับความสว่างนะติดอยู่ในความสุขอะไรเงี้ยอันนั้นก็ไปไม่รอดนี่พอสว่างแล้วเรารู้สึกขึ้นนิดหนึ่งนะรู้สึกตัวรู้ขึ้นนิดหนึ่งเนี่ยจิตมันจะเริ่มทำงานได้ทำงานที่เห็นสภาวะบางอย่างผุดขึ้นมาทำไมใช้คำว่าสภาวะบางอย่างผุดขึ้นมาเพราะไม่รู้ว่ามันคืออะไรเห็นแค่สิ่งบางสิ่งผุดขึ้นมาไหวขึ้นมาอย่างเราภาวนานะอะไรว่างๆอยู่ในตัวเราเนี้ยพอใจเราไม่ไปติดในความสงบในความว่างในความสุขพอมันไม่ติดเนี่ยนะมันจะเริ่มเดินปัญญาได้มันก็จะเห็นความไหวขึ้นที่กลางอกทีก็ไหวยิบยับยิบยับขึ้นมาบางคนก็เห็นว่ามันหมุนขึ้นมาทีก็เห็นว่ามันไหวแล้วก็เหวี่ยงสภาวะขึ้นมาเป็นอนันต์ตรงที่มันเหวี่ยงขึ้นมาเนี่ยสัญญาจะเข้าไปแปลได้เฮ้ยตรงนี้ราคะเกิดตรงนี้โทสะเกิดอันนี้เป็นสังขารที่หยาบแล้วนะ
ตรงไส้สังขารที่ยังละเอียดอยู่ไหวยับยิบยับเนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไรมันเกินคำพูดละเนี่ยนั่งภาวนานะนั่งเห็นมันไหวไปเรื่อยนะจิตอยู่ต่างหากจิตเป็นคนรู้คนดูไม่เข้าไปวุ่นวายกับมันเนี่ยจิตมันก็เกิดปัญญาเป็นลำดับเข้าใจเป็นลำดับไปเข้าใจจิตไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราหรอกจิตเป็นธรรมชาติที่รับรู้อารมณ์จิตเป็นสมบัติของโลกเฝ้ารู้เฝ้าดูเรื่อยๆนะนี่พอกำลังมันไม่พอสมาธิไม่พอเนี่ยมันจะเริ่มหลอกเราละจากที่ว่างๆแล้วเรารู้อยู่นะแล้วมันทำงานขึ้นมาแล้วกำลังเราไม่พอนะมันจะเคลื่อนออกไปข้างนอกนิดหนึ่งแล้วก็ไปว่างอีกแล้วนะเมื่อกี้ว่างข้างในนี่ว่างข้างนอกนะมีอีกว่างหนึ่งนะว่างของนิพพานไม่มีข้างนอกไม่มีข้างในนะมีหลายระดับค่อยๆฝึกเดี๋ยววันหนึ่งก็เข้าใจแต่เบื้องต้นถือศีลห้าไว้ก่อนพระก็ต้องถือศีลห้านะมีศีล227แล้วลืมศีลห้าเนี่ยล้มละลายแล้วมีไม่ใช่ไม่มีนะมีศีลเยอะๆแต่ว่าไม่มีศีลห้าศีลที่จำเป็นจริงๆของพระนะคือศีล8นอกนั้นเป็นศีลที่มีประโยชน์เป็นวินัยที่มีประโยชน์ศีล10อะไรนี้มีประโยชน์อย่างเราไม่มีเงินนะใจมันจะไม่เหมือนคนที่มีเงินในกระเป๋านะเงินที่ท่านไม่ให้พระมีเงินนะเข้าไปภาวนาแล้วจะเห็นเองนะมีเงินแล้วมันมีอาหังการมีอำนาจซื้อมีอำนาจอยากได้อะไรก็หาได้อะไรเงี้ยมันไม่เห็นทุกข์เห็นโทษของตัณหาอย่างคนรวยมากๆนะอยากได้อะไรก็ได้หมดนะมันไม่เห็นทุกข์หรอกแต่อย่างพระใช่ไหมตกเย็นหิวข้าวท้องร้องจ๊อกๆนะดื่มได้แต่น้ำอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นทุกข์นะหรือความอยากอะไรเกิดขึ้นมันเห็นทุกข์เพราะมันไม่มีปัญญาที่จะตอบสนองมันเป็นอุบายวิธีที่ท่านสอนเราหลวงพ่อเคยเล่าให้พวกเราฟังนะหลวงพ่อเคยเจอพระองค์หนึ่งท่านเป็นลูกเศรษฐีลูกคนเดียวที่บ้านมีเงินเรา200 ล้านเมื่อ40 ปีก่อนนะเดี๋ยวนี้คิดเป็นเงินเท่าไหร่ไม่รู้ลูกคนเดียวแล้วก็ออกมาบวชไปเรื่อยๆนะวันหนึ่งเห็นพระอื่นนะท่านไปบิณฑบาตท่านได้ข้าวเหนียวถั่วดำมาอยากกินข้าวเหนียวถั่วดำนะของโปรดเลยก็ไม่ได้ไม่ได้จนกระทั่งวันหนึ่งไปบิณฑบาตได้มาแล้วแบบวัดป่านะอาหารเทรวมกันข้าวเหนียวถั่วดำที่ไปบิณฑบาตได้มานะองค์อื่นเอาไปแล้วตัวเองไม่ได้บอกร้องไห้เลยนะบอกเข้ากุฏิได้นะร้องไห้เลยสงสารตัวเองทำไมเราต้องลำบากอย่างนี้อะไรเนี่ยถ้าเป็นฆราวาสนะมันไม่รู้สึกหรอกว่ากามมีโทษแค่ไหนมันเห็นแต่กามคุณเกิดความต้องการทางเพศก็ตอบสนองแหมสนุกสนานนะอร่อยไม่เห็นกามโทษนะเห็นแต่กามคุณมันละไม่ลงหรอกก็ติดงั้นที่พวกเรามีวินัยมีอะไรขึ้นมานะเป็นอุบายที่จะขัดเกลาตัวเองนะขัดเกลาตัวเองงั้นถ้าเป็นโยมนะรักษาศีล5ไว้ให้ดีเป็นพระก็รักษาพระวินัยไว้ให้ดีทั้งวินัยในปาติโมกข์พิสมาจารนอกปาติโมกข์ข้อวัดอะไรนะพยายามรักษาข้อวัดบางอย่างไม่รักษาอาบัติบางอย่างเป็นความสมัครใจจะสมาทานก็ได้ไม่เอาก็ได้อย่างธุดงค์เนี่ยทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วแต่อัธยาศัยแต่ข้อวัดอื่นๆไม่ทำผิดนะ
อาบัติเนี่ยเป็นพระมีเรื่องปลีกย่อยเยอะแยะไปเป็นโยมศีลห้าเอาให้ได้รักษาให้ดีรักษาแรกๆยังไม่เห็นประโยชน์นะรักษาไปนานๆเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองคนที่รักษาศีลห้านานๆนะจิตจะเริ่มมีกำลังขึ้นมาสมาธิจะเกิดง่ายถ้าผิดศีลเมื่อไหร่สมาธิจะแตกหมดเลยถ้ามีศีลไปช่วงหนึ่งนะสมาธิมันจะค่อยๆเข้มแข็งขึ้นศีลเป็นบาทเป็นฐานของสมาธิส่วนสมาธิกับปัญญานั้นต้องฝึกเอาศีลต้องตั้งใจรักษางั้นคำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ใช่เริ่มจากหายใจเข้าพุทออกโทนะการปฏิบัติธรรมเริ่มจากการรักษาศีลรักษาข้อวัดรักษาพระวินัยในสำหรับพระนั่นคือการปฏิบัติการฝึกสมาธิต้องฝึกแบ่งเวลาไว้เลยทุกวันต้องทำในรูปแบบจะนั่งสมาธิหรือจะเดินจงกรมหรือจะทำกรรมฐานอะไรเอาที่ถนัดนั่นแหละสมาธิจริงๆไม่ใช่อยู่ที่กระบวนท่าไม่ใช่ว่าเดินท่านี้เราจะได้สมาธินั่งท่านี้เราจะได้สมาธิขยับอย่างนี้แล้วจะได้สมาธิทำกรรมฐานไปแล้วมีสติรู้ทันจิตตัวเองไปสมาธิจะเกิดอย่างรวดเร็วเลยอาศัยสติรู้ทันจิตนี่แหละท่านถึงสอนว่าจิตสิกขาการเรียนรู้เรื่องจิตนั่นแหละทำให้มีสมาธิขึ้นมาส่วนจะนั่งสมาธิเดินจงกรมนั้นแค่รูปแบบเนื้อในของมันคือการมีสติรู้เท่าทันจิตตัวเองไว้แล้วสมาธิจะเกิดง่ายเข้าฌานได้เข้าทุกวันฝึกเข้าไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดนะเห็นร่างกายเคลื่อนไหวอะไรรู้สึกไว้แล้วต่อไปพอจิตมันเคลื่อนไหวก็รู้สึกตรงที่รู้สึกถึงสภาวะที่กำลังเป็นได้นั้นสมาธิจะเกิดขึ้นอัตโนมัติสติเนี่ยเกื้อกูลให้มีสมาธิขึ้นมาสมาธิที่ถูกต้องสมาธิก็เป็นตัวเกื้อกูลให้เกิดปัญญาทั้งสองตัวนะสมาธิชนิดสงบก็สำคัญสมาธิชนิดตั้งมั่นก็สำคัญเวลาเจริญปัญญานะเราใช้สมาธิชนิดตั้งมั่นจิตมันเป็นแค่ผู้รู้ผู้เห็นนะเมื่อมันรู้มันเห็นไปช่วงหนึ่งจิตมันจะเหนื่อยเราก็ใช้สมาธิชนิดสงบเป็นที่พักผ่อนเราก็สงบถ้าทำอย่างที่หลวงพ่อบอกได้นะมรรคผลไม่ไกลเราหรอกอาจจะได้ในชีวิตนี้หรือได้ในชาติต่อไป2-3 ชาติอะไรเงี้ย7 ชาติอะไรเงี้ยครูบาอาจารย์องค์หนึ่งท่านเคยบอกหลวงพ่อนะองค์นี้ท่านมีฤทธิ์มากนะหลวงพ่อถามท่านบอกว่าถ้าเราภาวนาถูกเนี่ยเราใช้เวลานานไหมกว่าจะได้โสดาท่านตอบโชะเลยนะบอกว่าไม่นานหรอกไม่เกิน7 ชาติเราฟังแล้วนานนะตั้ง7 ชาติแต่เราเกิดมาไม่รู้กี่แสนชาติแล้วไงงั้นอย่างการที่เราได้ยินได้ฟังนะธรรมะเนี่ยแล้วเราก็ตั้งใจรักษาธรรมะนี้ไว้ตั้งใจรักษาศีลตั้งใจฝึกจิตฝึกใจให้มันมีสมาธิทั้งความสงบทั้งความตั้งมั่นพอมันตั้งมั่นแล้วก็หัดเจริญปัญญาเริ่มต้นแยกขันธ์ออกไปแยกขันธ์ได้แล้วก็ค่อยเห็นสภาวะแต่ละตัวมันแสดงไตรลักษณ์นะขึ้นวิปัสสนาแล้วถ้าทำอย่างนี้นะสังสารวัฏของเราก็จะสั้นลงสั้นลงสั้นลงสุดท้ายมันไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้มีอะไรหรอกเรียนรู้เลยเราไม่ได้อะไรมาเราไม่ได้เสียอะไรไป
ถ้าจะมีอะไรที่ได้มาก็คือสัมมาทิฏฐิถ้าจะมีสิ่งที่เสียไปก็คือมิจฉาทิฏฐินะเท่านั้นแหละความรู้ถูกเกิดขึ้นรู้ถูกเข้าใจถูกนั่นจะเห็นความจริงความจริงอะไรกายนี้ก็ว่างโลกนี้ก็ว่างจิตนี้ก็ว่างเป็นความว่างอันเดียวเสมอกันหมดที่สุดของทุกข์ก็อยู่ตรงที่มันไม่ปรุงอะไรขึ้นมานะช่วงยังไม่ได้บวชนะหลวงพ่อเคยเข้าใจผิดหลวงพ่อคิดถึงการเข้านิพพานก็ไปตั้งทำสมาธิอันหนึ่งขึ้นมาเลยจิตเราตั้งมั่นเป็นผู้รู้อยู่อัตโนมัติอยู่แล้วเราส่งจิตไปที่อารมณ์พอจิตจะสัมผัสเข้ากับอารมณ์นะทวนกระแสกลับเข้าหาตัวผู้รู้พอจิตจะจับเข้ากับตัวผู้รู้ก็ไม่ให้จับนะทวนออกไปหาตัวอารมณ์สุดท้ายนะจิตมันดับลงไปว่างวับลงไปนะแต่มันไม่ใช่ดับศูนย์นะมีสภาวะอันหนึ่งมีอยู่ขณะนั้นไม่มีความคิดไม่มีเวลาไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยจิตมันถอนออกมาเราก็รู้สึกว่านี่นิพพานนะมั้งถ้าจะนิพพานนะว่างไม่มีอะไรเล่นอยู่พักหนึ่งนะก็เฉลียวใจว่านี่คือสมถะไม่ใช่นิพพานจริงอ่ะพอดีเจอหลวงปู่บุญจันทร์องค์นี้ท่านฤทธิ์เยอะนะท่านไม่รู้จักหลวงพ่อนะที่จริงท่านรู้จักหลวงพ่อแต่หลวงพ่อไม่รู้จักท่านต้องใช้คำนี้ครูบาอาจารย์บางองค์นะรู้จักเรามากกว่าเรารู้จักตัวเราเองท่านให้พระมาเรียกหลวงพ่อไปหาเราก็ไม่อยากไปนะไม่รู้จักท่านไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำไปพระนั้นก็เซาซีให้ไปหาเราก็ไปถึงท่านชี้หน้าเลยภาวนาไงเล่าให้ท่านฟังนะไม่จับผู้รู้ไม่จับสิ่งที่ถูกรู้ไม่ยึดถืออะไรเลยโดนท่านตวาดเอาเฮ้ยนิพพานอะไรมีเข้ามีออกโดนท่านตวาดอย่างนี้นะท่านถามว่าไงจะภาวนาไงอีกหลวงพ่อก็นึกว่าท่านฟังสำเนียงเราไม่ออกเพราะเราฟังสำเนียงท่านก็ไม่ค่อยออกเหมือนกันนะท่านคนอีสานไปอยู่ทางเหนือก็พูดซ้ำให้ท่านฟังนะภาวนาเนี่ยไม่จับอารมณ์ไม่จับจิตไม่เอาทั้งผู้รู้ไม่เอาทั้งสิ่งที่ถูกรู้ท่านตวาดครั้งที่สองเฮ้ยนิพพานอะไรมีเข้ามีออกจิตระวางเลยนะทิ้งเลยไม่เข้าอีกแล้วตรงนี้ท่านหัวเราะเลยตรงนี้ความเมตตาของครูบาอาจารย์นะไม่รู้จักเลยแต่ท่านรู้เราคงเข้าไปในข่ายผู้น่าสมเพชในสายตาท่านก็เลยเรียกไปสอนให้นิพพานจริงๆไม่มีการเข้าการออกทั้งสิ้นนะไม่มีหรอกนิพพานก็คือนิพพานนั่นแหละนิพพานไม่มีเกิดไม่มีดับนะไม่เหมือนมรรคผลนะมรรคผลมีเกิดมีดับนะเป็นโลกุตระที่เกิดดับแต่นิพพานเป็นโลกุตระที่ไม่เกิดไม่ดับเป็นอันเดียวเลยเป็นสภาวะอย่างเดียวเลยที่ไม่เกิดไม่ดับสภาวะนี้มีอยู่หนทางที่จะไปสู่สภาวะอันนี้มีอยู่สิ่งที่พระเจ้าท่านสอนเราคือศีลสมาธิปัญญาหรือการเจริญมรรคมีองค์8นั่นแหละคือหนทางยังมีอยู่ร่องรอยการปฏิบัติก็ยังมีอยู่นะเห็นตัวอย่างครูบาอาจารย์ท่านสะอาดหมดจดเรากิเลสหนาปัญญาหยาบอะไรเนี่ยเห็นมีร่องรอยมีรอยเท้าที่เดินตามได้อะไรเงี้ยรีบเดินซะอย่านึกว่าศาสนาพุทธจะอยู่นานนะอย่านึกตอนนี้โลกมันวิ่งเร็วมากนะอย่างพวกชอบออกความเห็นนะ
พวกอาจารย์พวกอะไรนี่แหละตามมหาวิทยาลัยอะไรเนี่ยเรียนมาจากเมืองนอกก็บอกว่าศาสนาพุทธไม่ต้องมาเรียนหรอกนะไม่สำคัญหรอกไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วหลักการทางวิชาการเนี่ยต้องแยกศาสนาออกจากวิชาการอันนี้เขาไปรับคอนเซปต์ฝรั่งมาศาสนาของฝรั่งนะมันต่อต้านความเปลี่ยนแปลงเลยกาลิเลโอใช่ไหมค้นพบอะไรใหม่ๆขึ้นมาศาสนาจักรเหยียบย่ำแย่เลยก็ฝรั่งมันก็รู้สึกว่าศาสนานั้นต้องแยกออกจากวิชาการแต่พุทธเราไม่เคยเป็นแบบนั้นนะศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสตร์ที่ว่าทำยังไงเราจะไม่ทุกข์จะมีวิชาการอะไรตราบใดที่มึงยังทุกข์อยู่มึงยังตอบโจทย์ชีวิตมึงไม่ได้หรอกเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะศาสนาพุทธไม่เคยไปเบียดเบียนขัดขวางความเจริญอะไรทั้งสิ้นนะพอไม่เข้าใจแล้วก็พูดส่งเดชไปถ่ายทอดความเห็นผิดออกไปมีเยอะนะที่ถ่ายทอดความเห็นผิดกันเยอะแยะมากเลยหลายๆเรื่องนั้นเด็กรุ่นหลังๆนะมันจะยิ่งไม่เข้าใจมากขึ้นนะของเราต่อไปเราก็แก่เราก็ตายไปคนรุ่นหลังมันจะไม่เอาละเพราะฉะนั้นอย่ารอจนวันที่ศาสนาสูญหายนะรีบปฏิบัติซะก่อนพวกนักวิชาเกินเนี่ยมีปัญหาเยอะเลยถ่ายทอดสอนเด็กอย่างโจมตีนะว่าเมืองไทยยุคก่อนยุครัชกาลที่5อะไรนี้ยังมีธาตุเป็นการกดขี่อะไรอย่างนี้อันนั้นเอาคอนเซปต์ธาตุของยุโรปมาใช้นะประเทศหนึ่งมหาอำนาจนี้แหละก็ไปยึดประเทศใกล้ๆเอามาแล้วก็เอาคนของเขาไปเป็นทาสฝรั่งด้วยกันนี่แหละเอาฝรั่งไปเป็นทาสนะยุคแรกแต่มันทำงานไม่เข้มแข็งเท่าไหร่ฝรั่งมันไม่ค่อยทำอะไรเลยไปจับพวกแอฟริกาไปเป็นทาสต่อเอาไปบังคับให้ทำงานทาสไทยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะทาสไทยตอนเลิกทาสเนี่ยทาสร้องไห้เลยนะต่อไปนี้ลำบากแล้วไม่มีผู้ปกครองดูแลอะไรนะคือไปเอาคอนเซปต์ของชาติหนึ่งของกลุ่มหนึ่งนะมาสวมลงมาสวมเข้ามาเฉยๆแล้วไม่ได้เข้าใจบริบทไม่ได้เข้าใจอะไรในบ้านเมืองของเราจริงเราถ่ายทอดอะไรออกไปก็ดูแล้วก็ต่อไปข้างหน้านะก็จะลำบากหน่อยเรารีบภาวนาครับอะไรที่มันเพี้ยนฝรั่งมันครอบหัวมาก็เชื่อมันหมดวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ45 นาทีแล้วที่พูดเรื่องหลังๆนี้นะเพื่อจะเตือนพวกเรานะรีบภาวนาเข้าไม่ใช่พูดเพื่อจะไปโจมตีประเทศไหนหรือโจมตีคนกลุ่มไหนหรอกเพราะไม่ควรจะโจมตีเสียเวลาไม่ใช่เรื่องงานหลักของเราคืองานล้างกิเลสของเราเองเบอร์ 1 ปฏิบัติด้วยการรู้สึกกายหลงแล้วรู้และดูจิตยังมีประคองแทรกแซงและจงใจอยู่แยกขันธ์ได้เห็นขันธ์5ไม่ใช่เราจิตเริ่มเป็นผู้รู้ผู้ดูเห็นรูปธรรมนามธรรมเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วผ่านไปเป็นอนัตตาขอหลวงพ่อชี้แนะการปฏิบัติค่ะทำอีกนะแต่ระมัดระวังจุดหนึ่งอย่าประคองจิตให้นิ่งๆอยู่ยังทำอยู่รู้สึกไหมตรงที่เราเข้าไปประคองจิตทำไมเราต้องไปประคองมันทำไมเราต้องไปรักษามันเพราะมันคือตัวเรานะเรารู้สึกมันคือตัวเราอย่างแน่นแฟ้นเลยก็ไปประคองเอาไว้รักษาเอาไว้ให้รู้ทันเนี่ยไปประคองมันอยู่นะปล่อยให้มันทำงานแล้วมีสติตามระลึกไปใจเป็นคนรู้คนดูได้ดีแล้วล่ะในขันธ์5ก็แยกไปหมดแล้วนะเหลือรักษาจิตอยู่อันเดียว
แต่เบื้องต้นต้องรักษาไว้ก่อนเพราะจิตเป็นของว่องไวหนีเที่ยวเร็วถ้ากำลังสมาธิเรายังไม่พอสติเราไม่ไวจิตก็หนีไปนานงั้นเบื้องต้นไม่ผิดหรอกที่จะรักษาไว้ก่อนแต่รู้ว่านี่เรารักษาอยู่แล้วต่อไปพอจิตมีกำลังมันก็คลายตัวนี้เราจะเห็นในตัวผู้รู้เกิดดับไม่งั้นตัวผู้รู้จะเที่ยงในขันธ์ห้านะเห็นตัวอื่นไม่เที่ยงแล้วแต่เหลือจิตผู้รู้เที่ยงยังใช้ไม่ได้นะเบอร์สองฝึกอยู่กับกายใจมีการกระทบจิตกระเพื่อมเห็นพลังงานผุดขึ้นที่กลางอกถ้าสติอ่อนจะหลงยึดเห็นจิตทุกข์อยากผลักไสเบื่อโลกใช้วิธีหลงแล้วรู้พื้นฐานเป็นคนเจ้าทิฏฐิอยู่กับฐานกายลดความคิดนั่งสมาธิจิตสงบนิ่งเห็นเซลล์ในร่างกายเกิดดับเห็นความสกปรกจิตนิ่งรู้อยู่ไม่ไหวติงจิตคลายเห็นทุกอย่างเป็นเช่นนั้นเองขอคำแนะนำเพื่อไปปฏิบัติต่อค่ะเราก็ปฏิบัติของเราต่อไปนะค่อยๆทำไปนะทำอย่างที่ทำนั้นค่อยๆฝึกไปสะสมไปมันก็พัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วล่ะเบอร์สองก็โอเคนะทำเรื่อยๆไปรู้ทันกิเลสของเราไว้ก็เก่งหรอกเห็นกิเลสได้หลายตัวแล้วค่อยๆฝึกไปเบอร์สามหลวงพ่อให้ไปดูกายตอนปฏิบัติในรูปแบบรู้สึกว่ามีสมาธิมากขึ้นเห็นความไม่เป็นกลางมากขึ้นเห็นจิตหลงบ่อยขึ้นอยากทราบว่าที่ปฏิบัติมาทำถูกทางหรือไม่คะถูกนะถูกมากๆเลยดีถูกแล้วเราก็ทำอีกนะสนใจคนอื่นน้อยๆเรียนรู้จิตใจของเราเองเยอะๆแล้วจะดียิ่งกว่านี้อีกเบอร์สี่ปฏิบัติแล้วเห็นขันธ์ห้าเป็นทุกข์เห็นจิตเป็นอนัตตาบ่อยๆรู้สึกว่าความทุกข์หายไปขอหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติต่อไปค่ะพอเราภาวนานะเห็นสภาวะแล้วมันมีความสุขเกิดขึ้นนะเราก็เห็นนะความสุขมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปด้วยเวลาเราภาวนาบางทียิ่งเห็นทุกข์ยิ่งมีความสุขเรายิ่งเห็นทุกข์ยิ่งมีความสุขเราอย่าไปติดในความสุขนะเราก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมาแล้วผ่านไปกระทั่งความสุขจากการเจริญสติเจริญปัญญาอะไรเนี่ยเห็นทุกอย่างมาแล้วทุกอย่างไปรู้สึกเรื่อยๆไปสะสมไปนะดีขึ้นเยอะเลยนะดีใช้ได้เบอร์ห้าสวดมนต์และนั่งสมาธิวันละ 30-40 นาทีใช้บริกรรมพุทโธดูร่างกายหายใจรักษาศีล 5และพยายามรู้สึกตัวตั้งแต่ตื่นระหว่างวันและก่อนนอนรู้สึกตัวและเห็นสภาวะได้บ่อยขึ้นยังไม่เป็นกลางเห็นร่างกายเป็นตุ๊กตาทื่อๆมีจิตเป็นศูนย์บังคับขอหลวงพ่อแนะนำวิหารธรรมที่เหมาะกับจริตค่ะนั่นแหละที่ทำอยู่นั่นแหละเหมาะแล้วนะเห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นแค่คนรู้คนดูไประวังอันหนึ่งก็คืออย่าไปบังคับให้มันนิ่งๆนะถ้าเราจงใจปฏิบัติใจมันจะตึงๆแน่นๆขึ้นมาให้รู้ทันว่าตอนนี้เราไปแทรกแซงจิตจนมันเลยตึงๆขึ้นมาคลายออกนะรู้สึกไปตามธรรมดารู้สึกสบายๆถึงเวลาก็ไปนั่งสมาธิไปเลยนะต้องทำทุกคนแหละแบ่งเวลาไว้เลยทุกวันทำสมาธิเดินจงกรมอะไรในรูปแบบจำเป็นนะมีประโยชน์มากเลยแล้วก็รู้ทันจิตใจของตัวเองไปจะได้เพิ่มกำลังในการปฏิบัติเพราะของเบอร์ห้าเนี่ยสมาธิมันยังไม่พอมันยังวอกแวกง่ายยังหลงยาวอยู่งั้นเราทำในรูปแบบมาเพิ่มกำลังของสมาธิขึ้น
เห็นไหมจิตมันไหลไปคิดแล้วเบอร์หกสวดมนต์ทำสมาธิก่อนนอนโดยบริกรรมหนีไปคิดก็รู้ช่วงนี้มีปัญหาในชีวิตก็สงบอดทนเห็นทุกข์ได้ดีขึ้นเห็นการบีบอัดในอกเวลาเครียดก่อนจะคลายลงแล้วกลับเห็นแสงสว่างขึ้นในสมาธิสิ่งที่ตั้งใจไว้ก็สำเร็จทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่คราวนี้ไม่มีข้อสงสัยกลับนิ่งรอคอยและมีกำลังใจดีสิ่งที่เกิดขึ้นนี้รู้สึกถูกไหมคะ ถูกนะต้องทำไปเรื่อยๆนะมันก็ถูกมากขึ้นแหละถ้าไม่ทำเราผิดเลยทำไปเรื่อยๆฝึกไปเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายของจิตใจไปรู้สึกไหมร่างกายไม่เป็นเรารู้สึกไหมสุขทุกข์ไม่ใช่เรามันถูกรู้ถูกดูรู้สึกไหมกุศลอกุศลมันก็แค่ของผ่านมาผ่านไปรู้สึกไหมจิตใจนั้นก็เป็นของที่กลับกรอกเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็เผลอเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ตามรู้อย่างที่เขาเป็นไปเรื่อยๆนะอย่างตรงนี้รู้สึกไหมจิตมันมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นดูออกไหมนะมันมีปีติเกิดขึ้นรู้มันนะอย่าให้มันครอบงำจิตมันมีปีติเกิดขึ้นให้รู้เฉยๆนะไม่ใช่ไปเพ่งใส่มันนะให้รู้เฉยๆมันก็คือสภาวะอันหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเช่นเดียวกับสภาวะอื่นๆนั่นแหละเวลาจิตมีความทุกข์นะจิตมันก็จะหนีทุกข์นี่หนีทุกข์มันหนีไม่ได้อะทุกข์มันเป็นของประจำโลกหนีตรงไงก็หนีไม่พ้นนะความทุกข์นะเพราะโลกนี้มันคือตัวทุกข์ให้เราดูไปนะจิตเราไม่เป็นกลางให้รู้ว่าไม่เป็นกลางถ้าจิตเราเป็นกลางเราไม่ต้องกลัวทุกข์หรอกถ้าทุกข์มันเป็นสมบัติของโลกนี่จิตเราไม่เป็นกลางนะพอเห็นความทุกข์เราก็ไม่ชอบเราอยากพ้นไปเร็วๆอะไรเงี้ยจิตเราก็เศร้าหมองให้รู้ทันจิตที่ไม่ชอบความทุกข์ให้รู้ทันจิตที่พยายามจะไม่ทุกข์พยายามให้จิตนิ่งๆอะไรเงี้ยรู้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะดีขึ้นอีกจะทุกข์น้อยลงเบอร์ 7ทำในรูปแบบโดยการสวดมนต์นั่งสมาธิในชีวิตประจำวันดูลมหายใจเข้าออกดูกายเคลื่อนไหวดูจิตเวลาโกรธโลภฟุ้งตามรู้เห็นดับบ้างไม่ดับบ้างที่เห็นกายเห็นจิตเห็นเกิดดับเห็นถูกต้องหรือว่าคิดเอาเองคะเห็นนะเห็นอยู่ไม่ได้คิดเอาเองหรอกเห็นเนืองๆไปแล้วก็เวลาเราเห็นสภาวะเกิดดับไปเรื่อยๆทั้งกายทั้งจิตนะถึงจุดหนึ่งมันจะกำลังไม่พอนะไม่พอคราวนี้มันจะมีวิปัสสนูปกิเลสเกิดขึ้นบางทีสำคัญมั่นหมายว่าเราบรรลุโน้นบรรลุนี่อะไรขึ้นมาหรือบางทีฟุ้งซ่านในธรรมะไปเลยเพราะฉะนั้นเราอย่าทิ้งการทำในรูปแบบนะถึงเวลาทำสมาธิทำอะไรไหว้พระสวดมนต์นั่งหายใจไปพุทโธไปอะไรเงี้ยก็ทำพยายามทำทุกวันจิตจะได้มีกำลังอยู่ๆไปดูจิตเฉยๆดูได้พักเดียวเดี๋ยวจิตก็หมดแรงแล้วมันจะเกิดวิปัสสนูขึ้นมาแทนหายใจไปนะหายใจอย่างนั้นแหละแต่อย่าไปบังคับจิตหายใจสบายๆเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูทำอย่างนั้นนะจิตจะได้มีแรงขึ้นมาเบอร์ 8สวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิเวลานั่งแล้วรู้สึกเหมือนมีพลังงานรวมกันที่หน้าผากและกลางอกบริเวณลิ้นปี่ก่อนตกภวังค์เห็นตัวเองกำลังจะหลับแต่บังคับตัวเองไม่ได้ไม่แน่ใจว่าทำสมาธิถูกหรือผิดอย่างไรคะทำไปเถอะนะทำไป
เวลาจิตมันจะรวมลงไปมันเหมือนหลับอะไรเงี้ยช่างมันให้มันพักนะแต่พอมันถอนขึ้นจากสมาธิอาศัยสติระลึกรู้ร่างกายระลึกรู้จิตใจไปเลยถ้าระลึกจิตไม่ได้ระลึกร่างกายไปจิตถอยออกจากสมาธินะเห็นร่างกายกับจิตเป็นคนละอันกันเลยเวลาเราภาวนานะบางทีภาวนาจนกระทั่งร่างกายหายไปโลกหายไปเหลือแต่จิตอันนี้จิตเข้าไปถึงอรูปแล้วพอจิตถอนออกจากอรูปกลับมามีร่างกายนะมันจะรู้สึกเลยว่าร่างกายกับจิตเนี่ยเป็นคนละอันกันแล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปนะกายกับจิตจะไม่รวมกันนะจะแยกเป็นคนละส่วนกันจะแยกขันธ์ได้อัตโนมัติอย่าถลำลงไปเพ่งให้สบายกว่านี้อันนี้ตึงไปจิตจะไม่สงบเพราะเวลาตึงขึ้นมานะจิตไม่มีความสุขสมาธิไม่เกิดนะทำกรรมฐานของเราไปแล้วจิตจะรวมลงไปก็ให้มันรวมไม่ว่ามันหรอกแต่ตอนที่มันถอนขึ้นมานะถ้าเห็นจิตมันทำงานได้ก็เห็นไปเลยถ้าเห็นจิตไม่ได้ก็เห็นร่างกายมันกำลังหายใจอยู่ร่างกายไม่ใช่ตัวเราดูไปเลยสังเกตไหมจิตตรงนี้กับตะเกียไม่เหมือนกันเห็นร่างกายหายใจไปเรื่อยๆนะเห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้าเวลาเคลื่อนไหวก็เห็นร่างกายเคลื่อนไหวเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกไปสบายๆแล้วก็ทำความรู้สึกขึ้นในใจร่างกายที่หายใจร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนร่างกายที่เคลื่อนไหวร่างกายที่หยุดนิ่งไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราค่อยๆสอนมันไปจิตจะได้ไม่ไปสงบเฉยๆอยู่เนี่ยจิตมันพร้อมจะไปเฉยๆอยู่นะงั้นพิจารณาลงในกายเลยจิตจะได้ไม่ไปติดเฉยอย่างตรงเนี้ยถูกนะแต่จิตแต่ก่อนหน้านี้ไม่ถูกนะเนี่ยตรงเนี้ยที่ผิดละเราเริ่มไปรวบเข้ามานะเพ่งให้นิ่งๆเอาไว้ปล่อยซิเห็นร่างกายหายใจเห็นร่างกายเคลื่อนไหวนะเนี่ยทำอย่างนี้นะรู้สึกไปเรื่อยๆดีกว่าไปนั่งแล้วก็ถลำไปเพ่งเอาไว้นิ่งๆนะเสียเวลาจิตมันจะไม่เดินปัญญาเฉยๆไปวันนี้เท่านี้ก็แล้วกันนี่หลวงพ่อเทศต่อกันมา3 วันแล้วที่จริงเทศทุกวันเลยไม่เคยหยุดเลยนะที่เทศกลางวันเทศกลางคืนไม่ค่อยได้พักทิ้งเชิญกลับบ้าน